cheese smile อันนี้เป็นเลาะบางอย่างเป็นบางเฮืออีกเป็นเลาะบางเฮือกินจับขาเป็นควายเป็นนั่งไหมLook at ready ready มันจะเกิดไซคอ yeah ลูกเก็บกันค่ะลูกเก็บกันค่ะ บางเพลงลูกบางเพลงสมัยยิ้มละ เดินน่ะบางทีดิคุณบอย โอเคsmooth smooth hi look hi Maiden look hi say cheese เดี๋ยวได้ อิ่มละกินข้าวพอดีแซ่บกินสั่งปลาไม่จืดไม่กิน สั่งปลา หิวข้าวนะฮะเราก็มายางรออยู่แคมป์ทะเลปะยางบนก็จะมีอย่างน้ำกันงามเนาะไอ้เนาะอากาศก็ดี This is where you can rent the boat to ride around the harbor here แล้วบนนี้เราก็จะก็มาเซาเรือแล้วก็ขี่เลาะดินอยู่ตามน้ำใกล้ๆแคมป์ทางเรือเนาะวันนี้สุดท้ายไม่ได้ให้ออกไปตึกเบ็ดคนมาจ้างออกไปตึกเบ็ดอยู่นี่Hi. Hi Maiden. Hi Maiden. Hey. Oh, you can't really see. คนโบราณอย่างนี้นะ it's not as busy as that one Oh, but like, how? I think you can park here too They told me that it's only you can park here the other side There's definitely gotta be. yeah so all this area you can park ยิ้มงามเธอเลือกอุ้ย